ประเทศกรีซนะคะวอลนัทจะสุกช่วงปลายกันยายนถึงตุลาคมค่ะหรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะช่วงนี้นะคะเปลือกนอกจะเริ่มแตกนะคะบางลูกก็จะร่วงลงมาค่ะเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะวันละ 2-3 ลูกนะคะส่วนบางลูกที่สุกแล้วแต่ไม่ร่วงนะคะเราก็ปีนขึ้นไปเก็บค่ะเพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นะคะถ้าฝนตกนะคะจะเกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะวอลนัทอันนี้ค่ะแกะออกนะคะเวลาที่เขาแตกแล้วนะคะมันจะแกะง่ายมากค่ะแต่เป็นอันนี้ไม่ต้องหลังจากที่เก็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาน้องนะคะมาผึ่งในอากาศที่ถ่ายเทสะดวกค่ะไม่ให้โดนแดดจัดเพื่อให้เมล็ดแห้งดีและเก็บได้นานค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tiny Thai Travel ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำกาลิโดปิตากันค่ะการีดีแปลว่าวอลนัทค่ะปิตาก็คือเค้กหรือพายนั่นเองนะคะพอเอา2คำนี้มารวมกันนะคะก็กลายเป็นกาลิโดปิตาค่ะหรือเรียกสั้นๆว่าเค้กวอลนัทนั่นเองนะคะแต่ก่อนจะเริ่มลงมือทำนะคะเราพบว่ามีวัตถุดิบขาดไปอีก2รายการค่ะวันนี้นะคะมิล่าก็เลยจะขอพาทุกคนนะคะออกไปซื้อของที่ Lidl ด้วยกันค่ะไปกันเลยค่ะ Lidl เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังจากประเทศเยอรมนีนะคะได้เข้ามาเปิดสาขาในประเทศกรีซนะคะตั้งแต่ปีคศ 1999 ค่ะเลขสวยด้วยนะคะเนี่ยปัจจุบันมีสาขากระจายไปทั่วประเทศเลยค่ะปกตินะคะมิร่าและครอบครัวนะคะจะชอบซื้อของที่ Lidl เป็นประจำเลยค่ะโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นมอุปกรณ์ทำขนมเค้กวัตถุดิบที่นี่นะคะค่อนข้างมีคุณภาพราคาเข้าถึงได้ค่ะเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่เราชอบมาซื้อของที่นี่บ่อยๆค่ะนะคะพอเริ่มเข้าฤดูหนาวนะคะเขาก็จะมีพวกสินค้าเสื้อผ้านะคะรองเท้านะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะมาวางขายนะคะโอ้low fat และโซนขนมนะคะก็จะมีขนมอันนี้นะคะที่อร่อยนะคะที่เราชอบทานนะคะโกโกกากินะคะโกไกกินโกโกไกกิ โกกากิเขาก็จะมีมากะลองนะคะแล้วก็โปฟิเตโรนะคะโซนนี้นะคะก็จะเป็นมะกอกนะคะสำหรับพร้อมทานนะคะราคาก็จะอยู่กันประมาณ3ยูโร2ยูโรนะคะเป็นมะกอกพร้อมทานนะคะอีกหนึ่งจุดเด่นของ Lidl ก็คือแต่ละสัปดาห์นะคะจะมีสินค้าจากประเทศต่างๆนะคะมาวางขายแบบสลับหมุนเวียนกันไปค่ะโดยสินค้าส่วนใหญ่นะคะจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือวัตถุดิบเฉพาะทางของแต่ละประเทศค่ะเนื่องจากเมืองที่มิล่าอยู่นะคะยังไม่มีร้านขายของเอเชียเหมือนในกรุงเอเธนนะคะบางครั้งมิล่าก็จะสั่งซื้อออนไลน์เอาค่ะของที่สั่งบ่อยๆก็จะมีข้าวเหนียวนะคะเครื่องปรุงต่างๆยกเว้นของสดค่ะซึ่งทางร้านยังไม่มีบริการจัดส่งค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะประเทศกรีซนะคะมีผักสดให้เลือกซื้อหลากหลายมากเลยค่ะทั้งผักตามฤดูกาลและผักท้องถิ่นค่ะมิล่าก็จะอาศัยปรับเมนูอาหารนะคะให้เข้ากับวัตถุดิบที่มีอยู่นะคะนำพวกผักสดในพื้นที่นะคะมาประยุกต์ให้เข้ากับเมนูของบ้านเรานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการทำอาหารในต่างประเทศเลยค่ะ This is simigdal, it's like a more thick flour to make it nice and fluffy โอเค Semolina สโมลินนะโอเคก็น้ำตาลนะคะชูเกอร์นะคะแล้วเราก็ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะกลับไปทำขนมเค้กกันค่ะ Are you ready for make Ready cake to make the cake, ready to make the sweet อันนี้ the big chef นะคะเขาทำขนมหวานอร่อยมาก I'm making for the first time too
ขากลับนะคะ เราก็แค่เอารถเข็นไปคืนนะคะ แล้วก็นำเหรียญของเรากลับมาเหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ดูสิคะเราจะไปแกะวอลนัทกันค่ะนะคะ ในบ้านเราก็ปลูกดอกไม้นะคะ ดอกนี้กำลังบานเลยค่ะสวยมากนะคะ เราต้องตัดแบบเป็นหัวดอกไม้ชนิดนี้นะคะบานและนี่คืออุปกรณ์ที่จะเอามาแกะวอลนัทของเรานะคะกาลิโดปิตานะคะเป็นขนมเค้กดั้งเดิมของกรีซนะคะที่มีประวัติอันยาวนานหลายร้อยปีเลยค่ะสมัยก่อนนะคะในกรีซนะคะวอลนัทถือว่าเป็นผลไม้ที่แทบทุกบ้านนะคะจะมีต้นวอลนัทอย่างน้อยคนละ1ต้นค่ะเพราะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงดูแลง่ายและให้ผลผลิตทุกปีค่ะพอเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะวอลนัทก็จะสุกค่ะคนในบ้านก็จะช่วยกันเก็บเอามาตากแห้งค่ะและเก็บไว้กินได้ยาวตลอดฤดูหนาวในสมัยนั้นนะคะยังไม่มีตู้เย็นค่ะวอลนัทจึงเป็นอาหารที่สำคัญมากค่ะเพราะทั้งเก็บได้นานและให้พลังงานสูงหลังจากที่เราได้วอลนัทแล้วนะคะเราจะไปเก็บไข่กันค่ะโอ้ let's go ไปไหมสวัสดีค่ะขอเก็บไข่หน่อยนะคะขอเก็บไข่หน่อยนะคะออกไข่หรือยังคะวันนี้ฮะออกไข่หรือยังคะค่ะเราไปเก็บไข่กันดีกว่าและนี่ก็คือศิลปะของมิราอีกเช่นเคยค่ะครับการิโดปิตามักจะทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวนะคะช่วงที่อากาศเริ่มเย็นนะคะและทุกคนใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้นนะคะเป็นขนมที่ทำไว้กินกับกาแฟร้อนๆนะคะหรือทำต้อนรับแขกในวันรวมญาติค่ะ And one more. 30 grams. Cinnamon. 1.5 cinnamon 1.5 salt. How much salt they say? ใส่วานิลาลงไปนะคะ What it is? Nutmeg. Like perfect. Okay. 132 more. เราก็จะใส่ลงในเครื่องปั่นนะคะ ไข่7ฟองนะคะ เราก็จะผสมกับน้ำตาลนะคะ อันนี้พ่อทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตีไข่นะคะ Πάμε. Throw these things in without losing them. Everywhere. The nuts are everywhere. ตอนนี้นะคะเราเอาขนมของเรานะคะเข้าตู้อบนะคะ ใช้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ170องศานะคะใช้เวลาประมาณ40นาทีค่ะระหว่างที่รอให้ขนมสุกนะคะเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมสำหรับราดเค้กกันค่ะเริ่มจากใส่น้ำตาลลงไปนะคะและน้ำค่ะจากนั้นนะคะใส่เปลือกส้มนะคะแล้วก็ผิวมะนาวลงไปค่ะและลดเป็นไฟอ่อนค่ะเคี่ยวต่อประมาณ20นาทีสูตรนี้นะคะเราต้องใส่ลำด้วยนะคะแต่ตอนแรกนะคะเราไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านเรามีอะไรให้ใส่บ้างค่ะก็เลยต้องไปค้นในตู้เก็บของพ่อสามีนะคะเปิดดูไปเรื่อยๆค่ะเหมือนล่าขุมทรัพย์เลยค่ะ This from Czechia นะคะ And this one it's smelling like Dat doen we voel. Arriva Romeich. Appel. Το αμαρέτο όμως είναι τσέρι τώρα.
Oh, is your name here? He remembers. He was I was 10 years old. Really? I was 7 then. 7 years old. 7 years old. I remember, yeah. You remember this? He They had made the the papers. computer. He was sticking the papers, yes. Oh, you make it. Is your name here? Yeah. Oh, from what year? Θα έχει ληξίδια τώρα. Oh, Το φελό έτσι όπως το έχω πω και εδώ.นี่นะคะเป็นวายของพ่อนะคะ ตั้งแต่ Ανοιχτό. โอเลสติดอายุ 7 ขวบนะคะ พ่อทำวายเองนะคะ ก็จะมีชื่อพ่อนะคะ ตั้งแต่พศ 1999 นะคะ นี่นะคะเราจะใส่อันนี้เข้าไปนะคะเพื่อชูรสนะคะ เพื่อให้เกิดความอโรมานิดนึงนะคะกลิ่นหอมดี กลิ่นหอมเป็นไง Yes. Hello. Hello นี่นะคะเราจะผสมกันนะคะ เพื่อเอามาใส่ในไซรัปนะคะ สงสัยอากาศข้างนอกจะหนาวนะคะ แมวอยากเข้ามาด้วยนะคะแมวแมวนี่นะคะ แมวหนึ่งเข้าแมวสองอยากเข้าตามนะคะมาเอล่ากับบิมูและนี้นะคะ เค้กของเราก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผ่านไปแล้วนะคะ 40 นาทีค่ะ เค้กของเราก็สุกกำลังดีเลยค่ะ โอ้smell nice yeah ค่ะเชฟ Kasef. Chef, โอ้โห Karidopita, the Greek one. และน้ำไซรัปของเรานะคะก็ได้ที่พอดีเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือใส่ลำลงไปค่ะ ผสมกับน้ำไซรัปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติให้หอมมากขึ้นค่ะ Un più di amaretto tu. Έχει τη ζάχαρη αυτό που θα λίγο. I think it's too much. นี่นับไปนะคะ นี่นะคะเราก็จะใส่แค่นี้พอนะคะ ปกติแล้วนะคะเราจะให้น้ำไซรัปซึมเข้าเนื้อเค้กก่อนแล้วค่อยทานคู่กับกาแฟค่ะ แต่วันนี้นะคะมีทีมฟุตบอลที่สามีและพ่อสามีชอบค่ะกำลังถ่ายทอดสดอยู่พอดีเลย เราก็เลยไม่รอช้าค่ะ ขอชิมก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมิล่าแล้วก็คุณโอเลสติดนะคะกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีคลิปที่เคยไปเที่ยวทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา และอาจจะมีคลิปท่องเที่ยวในประเทศไทยมาให้ดูกันด้วยนะคะ แต่อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ รอกันก่อนค่ะ เราจะกลับมาทำคลิปต่ออีกครั้งในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่สวยมากค่ะ มีดอกไม้มีธรรมชาติ และมีกิจกรรมที่ท่องเที่ยวมาฝากแน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะพวกเรา3คนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ และขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ